จะชี้ถึงหัวหินแล้วนะจ๊ะหัวหิน หาหินบ่ หัวหินเลยดิตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินเลยหัวหินนะคะบรรยากาศประมาณนี้ นู่นทางลงที่เขาว่า ที่หัวหินนะคะ หัวหิน หานี่น่าเล่นหน่อยแถมเล่น อันนี้คือหน้าบ้านนะคะที่เราจะอยู่ในคืนนี้ฝนก็ตก โน่นเรือใหญ่มาก